ท่ามกลางแสงไฟระยิบระยับและเสียงเพลงเฉลิมฉลองคริสต์มาสที่คุ้นเคยหากลองหยุดฟังเพลงฮิตอมตะอย่าง It's the Most Wonderful Time of the Year ของแอนดี้วิลเลียมส์ให้ดีหลายคนน่าจะสะดุดหูเข้ากับท่อนหนึ่งที่ร้องว่า There be scary ghost stories หรือจะมีเรื่องเล่าผีที่น่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่ในเนื้อเพลงคำถามคือทำไมเรื่องผีถึงถูกจัดให้อยู่ในหมวดหมู่เดียวกับเทศกาลแห่งความรื่นเริงนี้มันคือหลักฐานชิ้นสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ยืนยันว่าเบื้องหลังแสงไฟอันอบอุ่นอาจมีรากฐานมาจากความมืดมิดที่หนาวเหน็บที่สุดของมนุษยชาติร่วมเดินทางย้อนกลับไปสู่ต้นกำเนิดที่แท้จริงเพื่อไขปริศนาว่าทำไมความสยองขวัญจึงเป็นส่วนเติมเต็มที่ขาดไม่ได้ของความสุขกับเทศกาลคริสต์มาสนี้ในประวัติศาสตร์ตำนานเล่าเรื่องผีในคืนวันคริสต์มาสหากเราย้อนเวลากลับไปก่อนที่โลกจะมีแสงไฟฟ้าในยุคที่ฤดูหนาวไม่ได้หมายถึงหิมะสวยงามแต่หมายถึงความตายช่วงเดือนธันวาคมในซีกโลกเหนือคือช่วงเวลาที่ธรรมชาติกำลังจะเข้าสู่การจำศีลความมืดคือภัยคุกคามต่อความอยู่รอดของมนุษย์ศูนย์กลางของความหวาดกลัวนี้อยู่ที่วันวินเทอร์โซลติสหรือเหมายันซึ่งเป็นวันที่กลางคืนยาวนานที่สุดในรอบปีในมุมมองของคนโบราณโดยเฉพาะชาวเซลติกพวกเขาเรียกวันนี้ว่ากรีนสตาร์หรือปรากฏการณ์ซันสต็อปซึ่งแนวคิดนี้มีความลึกซึ้งและน่าสนใจเพราะพวกเขาเชื่อว่าเมื่อดวงอาทิตย์หยุดเคลื่อนไหวกฎเกณฑ์ทางธรรมชาติทั้งหมดก็จะหยุดทำงานชั่วคราวเส้นแบ่งกั้นหรือที่เรียกว่าม่านระหว่างโลกคนเป็นกับโลกคนตายจะบางลงจนถึงขีดสุดในวินาทีที่มิติทับซ้อนกันวิญญาณบรรพบุรุษหรือแม้แต่ปีศาจร้ายก็สามารถเดินข้ามฝั่งเข้ามาปะปนกับมนุษย์ได้ง่ายขึ้นความเชื่อนี้สอดคล้องกับเทศกาลยูของชาวเจอร์แมนิกและชาวนอร์สซึ่งเป็นรากศัพท์ของคำว่ายูไทที่เราใช้เรียกช่วงคริสต์มาสในปัจจุบันสำหรับพวกเขาความมืดที่ปกคลุมยาวนานไม่ใช่เวลาของการปาร์ตี้แต่เป็นช่วงเวลาที่ต้องระวังตัวจากสิ่งที่มองไม่เห็นที่แฝงตัวอยู่ในเงามืดนอกบ้านดังนั้นกิจกรรมรอบกองไฟและการเล่าเรื่องสยองขวัญจึงเกิดขึ้นในความเป็นจริงเหตุผลนั้นเรียบง่ายเมื่อความมืดมาถึงเร็วและยาวนานและงานในทุ่งนาต้องหยุดลงผู้คนไม่มีกิจกรรมอะไรให้ทำนอกจากมารวมตัวกันรอบเตาผิงเพื่อหาความอบอุ่นการเล่าเรื่องสยองขวัญจึงเกิดขึ้นในฐานะความบันเทิงเพื่อฆ่าเวลาในช่วงกลางคืนที่ยาวนานแต่ในมุมมองของนักจิตวิทยาและนักประวัติศาสตร์สิ่งนี้คือกลไกทางธรรมชาติที่มนุษย์ใช้จัดการกับความเครียดเมื่อพูดถึงคริสต์มาสภาพจำของเราคือชายแก่ใจดีอย่างซานตาคลอสแต่ในอดีตเซนต์นิโคลัสไม่ได้เป็นเพียงตำนานเดียวเพราะยังมีเรื่องเล่าที่แตกต่างออกไปอย่างอสูรกายที่มีรูปลักษณ์น่าสะพรึงกลัวตัวละครที่โด่งดังที่สุดคงหนีไม่พ้นคลัมปัสอสูรกายจากเทือกเขาแอลป์รูปลักษณ์ของมันคือปีศาจครึ่งแพะครึ่งคนที่มีลิ้นยาวสีแดงสดสิ่งที่มันถือมาไม่ใช่ของขวัญแต่เป็นโซ่ตรวนและไม้เรียวในขณะที่เด็กดีได้รับรางวัลเด็กดื้อจะถูกคลัมปัสจับยัดใส่ตะกร้าสารเพื่อนำไปทิ้งลงแม่น้ำหรือลากลงขุมนรกนี่คือขั้วตรงข้ามที่สมบูรณ์ของซานตาคลอสเป็นกุศโลบายที่ใช้ความกลัวเป็นแรงผลักดันให้เด็กประพฤติตัวดีขณะที่ตำนานจากแคว้นบาวาเรียยังมีสิ่งที่สยดสยองยิ่งกว่านั่นคือฟราวเพิร์ทาแม่มดชราที่มีจมูกเหล็กแหลมคมนางคือนักตรวจสอบบัญชีความดีความชอบที่โหดเหี้ยมที่สุดหากนางพบใครที่เกียจคร้านไม่ขยันทำงานในช่วงเทศกาลบทลงโทษคือนางจะกรีดท้องเหยื่อควักเครื่องในออกมาแล้วยัดไส้ด้วยฟางและก้อนหินแทนเรื่องเล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงการใช้ความเชื่อเป็นเครื่องมือควบคุมสังคมเพื่อควบคุมให้ผู้คนทำงานหนักและรักษาระเบียบวินัยแม้ในช่วงเทศกาลข้ามไปยังเกาะไอซ์แลนด์เรายังพบกับโยลาคอทูรินหรือแมวยูแมวยักษ์กินคนที่จะจับใครก็ตามที่ไม่มีเสื้อผ้าใหม่ใส่กินเป็นอาหารฟังดูอาจเป็นเรื่องตลกแต่ลึกๆแล้วมันสะท้อนผลกระทบทางเศรษฐกิจของไอซ์แลนด์ที่พึ่งพาอุตสาหกรรมขนสัตว์นายจ้างใช้ตำนานแมวยักษ์เพื่อเร่งให้คนงานปั่นได้และทอผ้าให้ทันก่อนฤดูหนาวขณะที่ผู้คนก็ถูกควบคุมให้ซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆทุกปีเพื่อให้อุตสาหกรรมนี้เดินหน้าต่อไปได้โดยมีความตายเป็นบทลงโทษสำหรับความล่าช้าเมื่อโลกหมุนเข้าสู่ศตวรรษที่ 19 ยุคของสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียได้เปลี่ยนโฉมหน้าของเรื่องผีไปตลอดกาลด้วยเทคโนโลยีแท่นพิมพ์ระบบไอน้ำเรื่องเล่าที่เคยอยู่แค่รอบกองไฟได้ถูกบันทึกลงหน้ากระดาษและแพร่กระจายไปทั่ว
บุคคลสำคัญที่กอบกู้จิตวิญญาณของคริสต์มาสและผูกมันไว้กับเรื่องผีอย่างแน่นแฟ้นคือชาร์ลส์ดิกเคนส์ผีของดิกเคนส์เช่นเจคอบมารีที่ถูกล่ามโซ่ตรวนแห่งความโลภไม่ได้มาหลอกหลอนเท่านั้นแต่มาเพื่อเตือนสติมนุษย์ถึงผลของการกระทำในขณะที่มีชีวิตอยู่ในปี 1843 ผลงานอมตะอย่าง A Christmas Carol ได้รับความนิยมอย่างมากทำให้ดิกเคนส์ตระหนักว่าเรื่องผีในวันคริสต์มาสเป็นสิ่งที่ทำกำไรได้อย่างมหาศาลเขาจึงเริ่มประเพณีการตีพิมพ์ Extra Christmas Number ฉบับพิเศษวันคริสต์มาสในนิตยสารของเขาอย่าง Household Words และ All the Year Round โดยเชิญนักเขียนชื่อดังร่วมสมัยอย่างวิลกี้คอลลินส์และอลิซาเบธแกสเคลมาร่วมเขียนเรื่องสยองขวัญด้วยเหตุนี้การเล่าเรื่องผีในช่วงคริสต์มาสจึงกลายเป็นวัฒนธรรมการอ่านที่แพร่หลายในวงกว้างทำให้ผีกลายเป็นแขกรับเชิญประจำบ้านในทุกๆเทศกาลคริสต์มาสปรากฏการเห็นผีในช่วงยุควิกตอเรียนนั้นปัจจุบันมีการเปิดเผยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับทฤษฎีแก๊สไลติงมาอธิบายด้วยครับโดยในยุคนั้นบ้านเรือนเริ่มใช้แก๊สเพื่อจุดไฟทำแสงสว่างซึ่งการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์มักปล่อยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ออกมานักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันตั้งข้อสังเกตว่าพิษจากก๊าซนี้ในระดับต่ำอาจทำให้เกิดการประสาทหลอนและความรู้สึกเหมือนกับถูกจ้องมองดังนั้นการที่คนยุคนั้นเห็นผีกันบ่อยครั้งอาจไม่ได้เกิดจากจินตนาการเพียงอย่างเดียวแต่เป็นเพราะสารพิษจากก๊าซนั่นเองต่อมาคำว่าแก๊สไลติงจึงถูกนำมาใช้กับคำจำกัดความของการทำร้ายจิตใจด้วยการบิดเบือนความจริงเพื่อควบคุมจิตใจจนเหยื่อสูญเสียความมั่นใจและต้องพึ่งพาผู้กระทำซึ่งเป็นรูปแบบการทารุณกรรมทางจิตใจที่ร้ายแรงและมักเกิดในความสัมพันธ์ใกล้ชิดเมื่อเข้าสู่ช่วงปลายยุควิกตอเรียนและต้นศตวรรษที่ 20 รูปแบบของเรื่องผีได้รับการยกระดับขึ้นสู่จุดสูงสุดโดย M.R. James หรือ Montague Rose James นักวิชาการด้านยุคกลางและอธิการบดีแห่งวิทยาลัย King's College มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์และต่อมาก็คือวิทยาลัยอีตันเจมส์ได้สร้างประเพณีส่วนตัวที่กลายเป็นตำนานโดยเขาจะเขียนเรื่องผีปีละ1เรื่องเพื่อนำมาอ่านให้ลูกศิษย์และเพื่อนฝูงฟังในห้องทำงานที่มืดสลัวโดยจุดเทียนเพียงเล่มเดียวในคืนคริสต์มาสอีฟสไตล์ของเจมส์หรือที่เรียกว่าเจมเชียนแตกต่างจากยุคก่อนหน้าอย่างสิ้นเชิงเขาละทิ้งปราสาทผีสิงแบบโกธิกแล้วหันมาใช้ฉากหลังที่คุ้นเคยและสมจริงเช่นห้องสมุดวิทยาลัยหรือชายหาดในชนบทของอังกฤษตัวเอกในเรื่องนั้นมักจะเป็นนักวิชาการหรือผู้ชายที่ขี้สงสัยที่ไปขุดคุยวัตถุโบราณต้องห้ามโดยไม่ตั้งใจเรื่องราวของเขาเน้นความสยองขวัญที่ค่อยๆคืบคลานมากกว่าฉากเลือดสาดตัวอย่างเช่น Oh Whistle and I Will Come to You My Lad ที่ศาสตราจารย์ผู้เชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่มองไม่เห็นหลังจากเป่านกหวีดโบราณที่พบในซากปรักหักพังเจมส์นิยามความรู้สึกที่เขาต้องการมอบให้ผู้ฟังว่าเป็นความกลัวที่น่าอภิรมย์ซึ่งกลายเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เรื่องผีคริสต์มาสยังคงมีเสน่ห์ดึงดูดใจมาจนถึงปัจจุบันแม้ในศตวรรษที่ 21 แสงไฟจากตะเกียงแก๊สจะหายไปแต่ว่าความโหยหาเรื่องราวสยองขวัญกลับไม่เคยจางหายโดยได้เปลี่ยนรูปแบบจากหน้ากระดาษมาสู่หน้าจอสถานีโทรทัศน์ BBC ได้สืบทอดตำนานนี้ผ่านรายการ A Ghost Story for Christmas ตั้งแต่ทศวรรษที่ 1970 มาจนถึงปัจจุบันโดยมีผู้กำกับและนักเขียนยุคใหม่อย่างมาร์ค เกทิสมารับไม้ต่อในการสร้างสรรค์เรื่องราวของความน่ากลัวนี้นอกจากนี้ในวงการภาพยนตร์สมัยใหม่เรายังเห็นปรากฏการณ์คริสต์มาสฮอร์เรอร์ผ่านภาพยนตร์อย่างคัมปรัสหรือแรร์เอ็กซ์พอร์ตที่ตีความซันตาคลอสใหม่ให้กลายเป็นอสุรกายในยุคโบราณการที่ผู้ชมยุคใหม่ยังคงเลือกเสพความบันเทิงเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนในจิตใจมนุษย์ที่ต้องการเห็นความขัดแย้งระหว่างแสงสว่างกับความมืดความอบอุ่นกับความโหดร้ายโดยทั้งหมดนั้นเชื่อว่าเพื่อเป็นการตอกย้ำให้เห็นคุณค่าของความปลอดภัยที่ทุกคนมีอยู่นั่นเองครับในคืนคริสต์มาสนี้หลังจากที่เราแกะของขวัญและเฉลิมฉลองเสร็จสิ้นแล้วลองทำตามธรรมเนียมเก่าแก่ดูสักครั้งครับลองปิดไฟที่สว่างจ้าให้เหลือเพียงแสงเทียนแล้วผลัดกันเล่าเรื่องสยองขวัญกันครับบางทีเราอาจจะพบว่าเงาที่ทอดยาวบนผนังนั้นอาจไม่ใช่แค่เงาของตัวคุณเองก็เป็นได้ CBD Daily Oil มีส่วนประกอบหลักจากสารสกัด CBD น้ำมัน MCT และวิตามิน E ซึ่งมีคุณสมบัติที่ช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายและลดความวิตกกังวลแนะนำให้ใช้ครั้งละ1มิลลิลิตรครับโดยหยดใต้ลิ้นหรือผสมกับเครื่องดื่มจะช่วยลดความเครียดและส่งเสริมการนอนหลับที่มีคุณภาพมากขึ้นผู้ใช้หลายท่านพบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วอาการคิดฟุ้งซ่านหรือความกังวลก่อนนอนลดลง
ทำให้สามารถนอนหลับได้ง่ายขึ้นครับแล้วเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันครับ